ดเข็มขัดมายิงเลยเหรอไม่ได้ถึงกับยิงแค่พกติดไปเฉยเดี๋ยวเผื่อมีคนมาเขาต้องระวังตัวก่อนตอนเนี้ยก็เราต้องอยากถามเธออีกรอบนึงนะคะว่าเธอง่วงฮะง่วงหาวหาวเราอยากถามเธออีกรอบนึงว่าเธอยังรู้สึกกับเราแบบไหนคะเขาก็ยังรู้สึกกับเธอแบบเดิมเขาก็ยังรักเธอเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะรังเกียจเธอเลยไม่เขาก็เข้าใจดีว่าในสิ่งที่แบบเธอรู้สึกหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าใจมันเป็นว่าเขาดูแลเธอไม่ดีด้วยไงมันไม่ใช่เพราะเธอหรอกจริงๆแต่ก็ขอบคุณนะที่เข้าใจเราอ่ะเข้าใจอยู่แล้วคือหลังจากที่เธอไปเมื่อวานอะเราก็นั่งคิดสักพักหนึ่งว่าตกลงแล้วเราจะไปทางไหนสรุปแล้วคือตอนจริงเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มันไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกเลยว่ะเราไม่ควรจะเป็นคนที่เลือกได้อะแต่เราตัดสินใจแล้วนะก็เราเป็นแฟนเธอนี่นะเราก็สัญญาว่าเราจะทำหน้าที่แฟนที่ดีที่สุดทำอะไรอ่ะเดี๋ยว อะไรมันเป็นอะไรเปล่าไม่ได้เป็นอะไรก็ต้องมาดูนะรอยกระสุนเต็มตัวเลยเต็มไปหมดเลยเต็มดิโดนยิงเราขอโทษนะที่ผ่านมาขอโทษทำไมเธอไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ผิดสิเธอต่างหากที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็เขาบอกแล้วว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเรื่องอะไรที่มันผิดไปแล้วก็ปล่อยมันผิดไปแล้วถ้าเราสองคนยังอยู่ด้วยกันมันจะมีเรื่องอะไรอีกล่ะก็ถ้าเกิดเราสองคนยังอยู่ด้วยกันมันก็ไม่เห็นจะมีเรื่องอะไรเลยถ้าเกิดการที่คนคนหนึ่งเข้ามาทำให้เธอรู้สึกดีมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่อารมณ์ช่วงนึงหรือว่าอารมณ์ชั่ววูบที่แบบว่าเธออยู่กับเขาแล้วเธอรู้สึกดีมากกว่ามันเป็นเพราะว่าเขาคงไม่ได้อยู่ดูแลเธอไม่ได้อยู่ใกล้เธอตลอดเหมือนคนคนนั้นไม่ได้แบบว่าอยู่กับเธอพาเธอไปนู่นพาเธอไปนี่อยู่ด้วยกันตลอดแต่เขาก็อยากจะให้เธอรู้ไว้นะว่าเขาไม่เคยคิดที่จะมีใครหรือว่าที่จะไปมีคนอื่นเลยว่าเขาก็รู้ตัวเขาเองว่าเขาก็มีเจ้าของอยู่แล้วขอบคุณนะไม่เห็นต้องขอบคุณเลยเขาเคยพูดกับเธอแล้วไงเรื่องนั้นอะตั้งแต่วันแรกที่เธอเริ่มคบกับเขาเขาพูดกับเธอแล้วว่าไม่ว่ามันจะมีเรื่องอะไรมาก็จะผ่านไปด้วยกันแต่ขอแค่อย่างเดียวแค่เธออย่าเพิ่งไปไหนจากเขาเธอก็ยังอยู่กับเขาเธอไม่ได้ไปไหนมันก็มีบ้างที่เธอแบบว่าไปรู้สึกกับคนนู้นรู้สึกดีกับคนนี้เขาก็เข้าใจแต่แค่เธอไม่ได้ไปจากเขาเขาก็รู้สึกดีแล้วเธอ
หลังจากนี้เราสัญญามันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกเราจะรักเธอคนเดียวอยู่กับเธอคนเดียวใจเราจะมีแต่เธอคนเดียวเราสัญญาแต่เราอาจจะต้องใช้เวลา move on นิดนึงก็ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนหรือว่าจะแป๊บเดียวเขาก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้เธอตลอดนั่นแหละส่วนเธอไม่ต้องห่วงเรากับเฮียแล้วนะเมื่อคืนเราหลังจากที่เราตัดสินใจแล้วอะเราก็คุยกับเฮียอีกรอบหนึ่งเราเคลียร์กับเฮียเราเรียบร้อยว่าต่างคนก็จะต่าง move on กันไปเราก็บอกอุ้ยแมวหนึ่งแมวเราแมงเราก็บอกเฮียแล้วว่าเราเป็นแฟนเปิร์ดเราก็จะทำหน้าที่ที่เป็นแฟนที่ดีที่สุดของเปิร์ดเธอไม่ต้องห่วงแล้วนะถึงแม้ว่าเรากับเฮียจะอยู่แก๊งเดียวกันจะเจอกันบ่อยหรือใกล้ชิดกันอาจจะไม่เท่าเดิมหรอกแต่ก็ต้องมีเจอบ้างถูกปะล่ะเธอไม่ต้องห่วงอะไรเรื่องนี้อีกแล้วนะขอบคุณนะที่ยังอยู่ข้างเราเสมอเรารักเธอนะเขาก็รักเธอเหมือนกันเขารักมากๆเลยนะรู้ไหมเธอไม่ต้องกลัวเขาจะไปไหนหรอกนะเพราะว่าเขาไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วถึงก่อนหน้านี้เธออาจจะไม่รู้จักเขาแต่ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่นั่นแหละแต่พอเขามีเธอเขาก็จะทุกอย่างอยู่แล้วถอดเขี้ยวถอดเล็บทิ้งไปหมดละไม่เหลืออะไรละขอกอดหน่อยได้ไหมได้ทำไมจะกอดไม่ได้ล่ะเดี๋ยวอ้าวไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วงเขาเคยพูดกับเธอแล้วไม่ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเราสองคนจะผ่านไปด้วยกันนี้นั่นอาจจะต้องมีเรื่องที่แบบว่าหนักกว่านี้หรือว่าอาจจะเบากว่านี้เขาก็พร้อมจะผ่านกับความเธออยู่แล้วล่ะเขาโล่อยู่แล้วว่าเธอน่ะเก่งที่สุดเก่งสำหรับเขามากเลยรู้ไหมไม่เป็นไรนะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องร้องไห้แล้วแล้วก็อย่าไปคิดสั้นแบบนั้นอีกเข้าใจไหมโอเคค่ะดื้อกันนะเราชอบดื้อนักนะเธอจ๋าขอจุ๊บได้ไหมได้สิเอาไปเลยให้วิเขาให้สมูทตี้มันเป็นของที่กินไม่ได้นะอ้าวเหรอใช่มันมีแค่พกติดตัวเอาไว้โชว์เท่เฉยเมื่อก่อนมันกินได้แต่เหมือนเขาเอาออกไปแล้วให้มันกินไม่ได้แล้วโอเคครับไหนอยากจุ๊บเหรอนักเธอนะคะเขาก็รักเธอเหมือนกันนะรักมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะไม่เป็นไร แต่นี้เรามีความสุขมากเลยถ้ามีความสุขมากเลยก็ดีดีแล้วเขาก็อยากทำให้เธอมีความสุขมากต้องคิดมากนะรู้ไหมอะไรที่มันผิดหรืออะไรที่มันพลาดไปก็เริ่มต้นใหม่โอเคค่ะไปถ้ามันผิดหรือมันพลาดไปแล้วก็นั่นแหละเริ่มต้นใหม่ซะจะได้ไม่ต้องคิดมากโอเคไหมโอเคค่ะเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่เธอทำมันผิดร้ายแรงขนาดไหนแต่ถ้าในเมื่อเธอทำไปแล้วแล้วเธอรู้สึกผิดแล้วเธอคิดได้เขาให้โอกาสอยู่แล้วสำหรับตัวเธอขอบคุณนะไม่เป็นไรน่ารักจังเลยเธอเป็นแฟนคนแรกเลยนะและเป็นแฟนคนเดียวของเขานะในประเทศเนี้ยเหมือนกันค่ะเราก็อยากจะดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่อยากจะปล่อยเธอไปง่ายๆไม่ต้องห่วงแล้วนะเราไม่ไปไหนแล้วเขารักเธอนะรักเธอค่ะรักมากๆเลยนะรักมากๆเหมือนกันค่ะเฮ้ยใครอยากคุ้นๆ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 นั่นเลยคุ้นๆยังเหลืออีกตั้ง60ลูกจะเปิดให้เรียบร้อยกันจะไปแล้วเหรอใช่แล้วค่ะเก็บแป๊บอยู่กาชากันแล้วกันได้เลยเดี๋ยวไปส่งเธอกันเดี๋ยวไปยืนตกปลาไม่มันในป้อนอยู่ไงตอนเนี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะไม่ได้มาครับหนึ่งสุขสันต์วันครบรอบนะคะที่รักเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนสุขสันต์วันครบรอบนะคะสุขสันต์วันครบรอบนะครับอยู่กับเขาไปนานๆนะเอาเท่าที่นานได้ทำไมต้องเอาเท่าที่นานได้ด้วยอ่ะหรือจะอยู่ไปด้วยตลอดเลยก็ได้ต้องไม่อยู่ตลอดสิคือเขาเป็นคนที่อันนี้ไงไม่ค่อยใช้เรื่องว่าตลอดไปแต่คือเขาก็จะอยู่ดูแลรักษาเธอให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเขารักเธอมากๆเลยนะคะรักเธอเหมือนกันนะคะรักที่สุดเลยนะรักเหมือนกันนะคะน่ารักจังเลยอ่ะหรือว่าลืมแล้วลืมอะไรไม่ลืมหรอให้จะทำอะไรของเธออย่างนี้มาก่อนนะเร็ว Happy Anniversary นะคะ Happy Anniversary ถูกนะคะรักเธอนะเธอรักเธอเหมือนกันนะเขามีความสุขมากเลยรู้ไหมตั้งแต่เขามาเจอเธอใช่แล้วค่ะมาก่อนนะเดี๋ยว
ใจจังเลยคู่รักอาสามสี่อ่ะให้นี่ขอบคุณค่ะน่ารักอ่ะแอบถ่ายรูปกันเยอะๆนะไปถ่ายรูปไหมไปถ่ายรูปก่อนได้ไหมไม่ป่ะ